ทำการบ้านสมองเราจะทำงานหนักเมื่อสมองเราทำงานหนักเราเครียดเมื่อเราเครียดอารมณ์ของเราจะรุนแรงเมื่ออารมณ์ของเรารุนแรงเราจะเป็นเด็กมีปัญหาเมื่อเราเป็นเด็กมีปัญหาสังคมจะไม่ยอมรับเราเมื่อสังคมไม่ยอมรับเราจะเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อเราเป็นโรคซึมเศร้าเราจะไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้งั้นเราต้องทำกันบ้าน